กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำเพื่อออกกำลังกายวันหนึ่งเขาตั้งใจจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำใหญ่แต่เมื่อว่ายไปถึงกลางทางเขากลับหมดเรี่ยวแรงเสียก่อนจะว่ายกลับก็ไม่ไหวจะว่ายต่อไปก็ไม่ได้อีกเช่นกันเขาเหนื่อยมากจนไม่เหลือแรงพอที่จะพยุงตัวให้อยู่บนผิวน้ำได้ชายหนุ่มค่อยๆจมลงไปในน้ำและสำลักน้ำจนเกือบจะขาดใจตายช่วยด้ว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 ยเคราะห์ดีที่มีนักพรตผู้หนึ่งนั่งเรือผ่านมานักพรตผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเองเมื่อเฉินกุ้ยเซียงเห็นชายหนุ่มจึงได้เข้าไปช่วยคนแจวเรือรู้สึกว่าตรงนู้นจะมีคนจมน้ำนะใช่จริงๆด้วยทำอย่างไรดีครับเรารีบเข้าไปช่วยเขาเถิดเมื่อชายหนุ่มปลอดภัยดีแล้วขอบคุณท่านนักพรตและท่านคนแจวเรือที่อุตส่าห์ช่วยชีวิตข้ามิเช่นนั้นข้าคงจะจมน้ำตายไปแล้วนับเป็นเรื่องเล็กน้อยเฉินกุ้ยเซียงก็ได้เอ่ยถามชายหนุ่มว่าแต่เหตุใดเจ้าจึงต้องว่ายน้ำข้ามแม่น้ำใหญ่เช่นนี้ด้วยเล่าข้าเป็นคนชอบว่ายน้ำแต่ก็ยังไม่เคยว่ายน้ำข้ามแม่น้ำใหญ่แบบนี้มาก่อนเลยว่าจะลองดูคิดว่าระยะทางเพียงแค่นี้น่าจะว่ายข้ามได้แต่โชคไม่ดีที่วันนี้กระแสน้ำกระแสลมแรงเชี่ยวกว่าปกติทำให้ควบคุมตัวยากจึงหมดเรี่ยวแรงเสียก่อนว่ายข้ามแม่น้ำใหญ่สำคัญต้องระวังอย่าให้หมดเรี่ยวแรงกลางทางคลื่นลมเอาแน่นอนมิได้ต้องเผื่อกำลังไว้สำหรับเหตุการณ์ที่มิคาดฝันด้วยอย่างน้อยหากไปต่อไม่ไหวให้พอมีเรี่ยวแรงพยุงตัวรอคนมาช่วยได้ทันขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะต่อไปข้าจะต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ว่ายน้ำตั้งแต่วันนั้นชายหนุ่มก็หมั่นฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นวันละนิดจนสามารถว่ายน้ำข้ามแม่น้ำใหญ่ได้สำเร็จสำเร็จแล้วในที่สุดเราก็ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำใหญ่แบบนี้ได้วันหนึ่งเขาว่ายน้ำไปเจอเฉินกุ้ยเซียงที่กลางแม่น้ำอีกครั้งจึงได้ว่ายเข้าไปทักทายท่านนักพรตบัดนี้ข้าทำได้สำเร็จแล้วข้าสามารถว่ายน้ำข้ามแม่น้ำสายนี้ได้อย่างสบายเจ้าไม่กลัวว่าจะหมดเรี่ยวแรงจมน้ำเหมือนเช่นครั้งก่อนหรอกหรือข้าไม่กลัวแล้วล่ะครับข้าฝึกฝนร่างกายไว้อย่างพร้อมว่ายระยะทางไกลกว่านี้เป็นเท่าตัวก็เคยมาแล้วแถมยังดูทางหนีทีไล่ไว้ก่อนแล้วว่าหากหมดเรี่ยวแรงกลางทางก็จะว่ายไปเกาะขอนไม้ที่อยู่กลางน้ำรอคนมาช่วยได้เช่นนั้นก็ดีแล้วชายหนุ่มนั้นเขาทำงานเป็นลูกจ้างแบกหามขนของขึ้นลงเรือสินค้าแต่เขาตั้งใจไว้ว่าสักวันหนึ่งจะลาออกจากงานมาทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตนเองเขาได้พยายามคำนวณเงินที่จำเป็นต้องใช้ว่าธุรกิจที่เขาตั้งใจจะทำนั้นต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่หรือครับเท่าแก่เดือนละ50 ตำลึงค่าเช่าที่เดือนละ50 ตำลึงค่าซื้อสินค้าเข้าร้านก็น่าจะประมาณ500 ตำลึงอดทนทำงานอีกสักหน่อยก็จะเก็บเงินได้ครบแล้ว จ
ชายหนุ่มอดทนทำงานและเก็บหอมรอมริบจนในที่สุดเขาก็สามารถเก็บเงินได้ตามจำนวนที่ต้องการเขาจึงลาออกมาเปิดกิจการเป็นของตนเองอย่างที่ได้ใฝ่ฝันไว้ในที่สุดความใฝ่ฝันของเราก็ได้เป็นจริงเสียทีชายหนุ่มได้วาดฝันโครงการธุรกิจของเขาไว้ว่าเริ่มต้นจากร้านเล็กๆลงทุนน้อยๆไปก่อนเดี๋ยวพอขายของได้ก็เอากำไรที่ขายได้ไปต่อทุนเรื่อยๆแล้วค่อยๆขยายร้านให้ใหญ่โตขึ้นแต่ปรากฏว่าทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคาดการไว้เพราะขายได้ไม่ดีอย่างที่คิดเขาจึงไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเช่าแถมยังไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวกินด้วยเพราะเงินที่เขามีอยู่ก็นำไปลงทุนจนหมดแล้วไหนล่ะค่าเช่าของเดือนนี้ข้ายังไม่มีเลยครับตั้งแต่เปิดร้านขายของแทบไม่ได้เลยเปิดร้านใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้แหละอดทนหน่อยสิแต่ข้ายังไม่มีเงินจะจ่ายค่าเช่าให้แก่ท่านเลยขอผัดผ่อนไปสักหน่อยได้หรือไม่ไม่ได้ไม่มีเงินก็มิต้องขายในที่สุดธุรกิจของชายหนุ่มก็ดำเนินไปต่อไม่ได้เขาจำต้องปิดกิจการทั้งที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานชายหนุ่มหมดสิ้นกำลังใจและขาดความเชื่อมั่นที่จะมีกิจการเป็นของตัวเองอีกต่อไปแล้วดวงของข้าคงมิเหมาะที่จะทำการค้าเป็นแน่คนอื่นขายดิบขายดีแต่ของข้ากลับขายมิออกคงต้องกลับไปเป็นลูกจ้างเขาตามเดิมอย่างน้อยก็ยังพอมีเงินซื้อข้าวกินเขานั่งเหม่อที่ริมแม่น้ำแต่ด้วยความอ่อนเพลียเขาก็เผลอวูบหลับไปจนพลัดตกลงไปในน้ำกระแสน้ำเชี่ยวได้พัดเขาไปจนถึงกลางแม่น้ำเผอิญเฉินกุ้ยเซียงมาพบเข้าจึงช่วยเขาไว้ได้อีกครั้งคุณแจวเรือรู้สึกจะมีคนจมน้ำอีกแล้วเมื่อช่วยชายหนุ่มขึ้นมาได้แล้วขอบคุณท่านนักพรตท่านช่วยชีวิตข้าไว้อีกครั้งแล้วเฉินกุ้ยเซียงก็ได้เอ่ยถามชายหนุ่มว่าพ่อหนุ่มวันนี้เจ้าว่ายน้ำหมดเรี่ยวแรงกลางทางอีกแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าหรอกครับวันนี้ข้าไม่ได้มาว่ายน้ำแต่ข้าคงเผลอหลับไปที่ริมฝั่งน้ำและพลัดตกลงไปในน้ำโดยที่ไม่รู้ตัวชายหนุ่มนิ่งไปสักพักแล้วก็ได้เอ่ยถามเฉินกุ้ยเซียงไปว่าท่านนักพรตทราบมาว่าท่านมีปัญญายุทธสูงส่งท่านพอที่จะไขข้อคับข้องในจิตใจให้แก่ข้าน้อยได้หรือไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังเหตุใดดวงของคนเราจึงมิเท่ากันข้าอยากทำการค้ามีกิจการเป็นของตนเองแต่กลับไปมิรอดเหมือนคนอื่นเขาเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็เอ่ยตอบไปว่าเจ้าอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจไปเลยครั้งนี้เจ้าก็แค่ประเมินเรี่ยวแรงไว้มิเพียงพอเหมือนเช่นครั้งก่อนแค่นั้นเองเหมือนดังเช่นครั้งก่อนอีกแล้วอย่างนั้นหรือว่ายข้ามแม่น้ำใหญ่ต้องระวังอย่าให้หมดเรี่ยวแรงกลางทางคลื่นลมเอาแน่เอานอนไม่ได้เราจึงต้องเผื่อเรี่ยวแรงและเผื่อทางหนีทีไล่เอาไว้เสมออย่างน้อยหากสามารถพยุงตัวให้อยู่บนผิวน้ำได้ก็ยังมีโอกาสที่จะพลิกชะตากรรมได้ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาเมื่อชายหนุ่มได้ฟังเขาก็เริ่มคิดได้ต้องเผื่อเรี่ยวแรงให้เพียงพอมินึกเลยว่าแม้จะผ่านมาหลายปีแต่วรยุทธ์ของข้าก็ยังคงอ่อนด้อยอยู่เช่นเดิมหากข้าเผื่อเงินทุนไว้มากกว่านี้สักหน่อยอย่างน้อยก็พอให้มีโอกาสได้คิดอ่านได้ทดลองหาหนทางอื่นหรืออย่างน้อยก็มีเวลาให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นข้าไม่ได้เผื่อความผิดพลาดเอาไว้ทำให้พลาดเพียงหนเดียวก็หมดโอกาสที่จะแก้ตัวบัดนี้ข้าเข้าใจแล้วข้าจะขอลองกลับไปสู้อีกสักตั้งเช่นนั้นก็ดีแล้ว
และแล้วชายหนุ่มก็ได้กลับไปทำงานเป็นลูกจ้างอีกครั้งเพื่อเก็บเงินให้ได้อีกก้อนแล้วจึงกลับมาเปิดกิจการอีกครั้งแต่ช่วงแรกๆเขายังคงทำงานเป็นลูกจ้างไปด้วยแล้วอาศัยเอาเวลาเลิกงานมาเปิดร้านแม้จะทำให้เหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ก็ทำให้เขามีทุนพยุงกิจการไปได้เรื่อยๆอย่างน้อยหากยังมีอดตายก็ยังมีโอกาสก็ยังมีความหวังเมื่อเปิดกิจการนานวันเข้าลูกค้าก็เริ่มรู้จักและค่อยๆขายดีขึ้นตามลำดับจนเมื่อธุรกิจอยู่ตัวแล้วเขาก็สามารถลาออกมาดำเนินกิจการได้อย่างเต็มตัวอย่างที่เขาวาดฝันไว้ในที่สุดเมื่อก่อนไม่รู้ว่ามีร้านขายรองเท้าอยู่แถวนี้หลงเดินไปซื้อที่อื่นตั้งไกลใช่ตั้งแต่รู้จักร้านเจ้าก็ซื้อแต่ร้านของเจ้านี่แหละของดีราคาถูกขอบคุณมากครับพี่ชายปัญญายุทธจากเรื่องนี้การทำการใหญ่นั้นปัญหาและอุปสรรคย่อมมีมากจึงควรวางแผนรับมือกับความผิดพลาดไว้ด้วยเสมอเพราะเราไม่อาจรับประกันความสำเร็จได้เราจึงต้องการโอกาสที่ให้เราได้แก้ตัวได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์จนกว่าความสำเร็จจะมาถึงอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธอยู่มาวันหนึ่งทำไมหมูนี้รู้สึกว่าจะเห็นเจ้าว่ายน้ำบ่อยกว่าปกติอ๋อข้ากำลังฝึกปรือเพื่อจะทำโครงการการกุศลรับบริจาคเงินเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่นะครับรับบริจาคอย่างไรอย่างนั้นหรือข้าน้อยตั้งใจว่าจะว่ายน้ำขอรับบริจาคเงินจากผู้ใจบุญไปตลอดเส้นทางเมื่อเขาเห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นเชื่อว่าคงจะช่วยกันบริจาคเงินกันเยอะอย่างแน่นอนนับเป็นเรื่องที่ดีปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง